สบายดีสาวเน็ตวันนี้ชิมาตำหมกหงปีงปลาโชกินอีกจาก1 เมนูกินกับปีงปลาปีงไก่ไข่1เอาตำใส่สมมะกอกมานี่สมมะกอกกระแซบเลยสุดปลายเลยสมมะนาวกะคักสมมะกอกกะคักสมมะเล่นกะคักสมมะขามกะคักใส่ตำมะฮงใส่ปลาแดกตอนใส่เครื่องปรุงเบิดเลยกะหยวกมานี่เนี่ยเดี๋ยวที่เบิ้งเมื่อนี้ตำใส่สมมะกอกเมื่อนี้สมมะกอกเปลี่ยนรสชาติเมื่อก่อนใส่แต่สมบางนาวจ๊อบหนึ่งไข่จิ้มเขาเนี่ยพักกับบะหมี่เบิดแล้วอันนี้